และพบกับคู่จิ้นแห่งยุคสี่พฤกษ์และนุ่นิวชวรินทร์ที่ปล่อยความหวานผ่านซิงเกิลใหม่รักก็รักดิเพลงสำหรับคนคลั่งรักประกอบซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อคิวตี้พายทูยู วันนี้เราจะไม่ถามคำถามของรายการเราเลย แต่เราจะใช้คำถามของแฟนคลับเลย เรามีหนึ่งประโยคที่อยากบอกซีนูนิวจังเธอจะรู้ตัวไหมนะว่าเวลาเธอยิ้มมันทำให้โลกสดใสขนาดไหนอ่ะยิ้มรับปีกระต่ายค่ะมึงกูได้จริงเหรอ เหมือนไม่ได้ต้อนรับมีกระต่ายเหมือนเรายิ้มแบบว่าเหมือนโบท็อกเป็นพิษอะ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจ เอาไว้ที่คุณห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจว้าวุ่นไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใครแม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจใส่ลูกบิดแล้วรีบกลอนแถมไม่เปิดอ่อนรับใครอยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจของคุณรักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใครปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใครถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณรักแต่คุณรักแต่คุณรักคุณหมดใจรักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใครปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใครถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณรักคุณเสียยิ่งกว่าใคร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 ร้องดี ดูดิ สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งลูกเลือกเพลงฉีกมากนะวันนี้ครั้งแรกเลยครับที่ได้มาร้องแบบร้องกลางรายการครับแสดงว่าเราเคยร้องมาก่อนเพลงนี้ร้องในซีรีส์ครับนี่ไงเห็นภาพตากันอยู่แต่งตัวแบบลูกทุ่งจัดเต็มแต่เขาร้องให้ใครนะซีรีส์เขาเล่นกับใครเนาะใครนะกับใครนะนี่เอาจริงนะไม่ต้องนึกเยอะเลยมีอยู่คนเดียวใครอะเอาละเชิญซีมาเลยจ้าพระเอกมาด้วยเอาอะไรมายื่นให้ครับดอกไม้ดูว่ากล่องดวงใจมอบกล่องดวงใจเอาไว้ให้คุณเนี่ย รับด้วย
ไม่เมื่อกี้แสดงในซีนพี่ตามพี่สันนิสวัสดีครับ ในคู่สวัสดีครับ เอาเก้าอี้มาให้เขานั่งดีกว่า ให้ครอบครัวกันได้นั่งเลย เอาของเอาเก้าอี้แบบว่านั่งและเทหากันนะ เขามาคู่กันอีกแล้ว กลับมาให้ทวิตสะเทือนซะแล้ว ถูกต้อง วันนี้ วันนี้ต้องขึ้นอันดับเอาเรามาทีไรก็ทวิตเตอร์คือแตก อันนี้ต้องก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณแฟน ใช่ ของซีนูนิวก่อนเลยนะฮะว่าแบบว่ารายการเราเนี่ยทุกครั้งเวลาที่พี่ซีกับนูนิวมาเนี่ยนะเรตติ้งถล่มทลายมาก ใช่ ทวิตเตอร์แตกจริง แต่คืออย่างนี้เราอยากจะตามใจแฟนคลับหน่อย โดยการวันนี้เราจะไม่ถามคำถามของรายการเราเลย แต่เราจะใช้คำถามของแฟนคลับเลย วันนี้เราเปิดโอกาสให้แฟนๆของซีนูนิวนะส่งคำถามกันเข้ามา ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะสุ่มจับคำถามขึ้นมา ซึ่งถ้าจับขึ้นมาแล้วเป็นคำถามของใครนะที่ส่งเข้ามา คุณจะได้รับรางวัลจากทางเราด้วย รางวัลคืออะไร รางวัลคือรูปจากกล้องโพลารอยด์เป็นรูปของพี่ซีและนูนิว อุ้ย น่ารักเลยนะคุณจะได้รูปความตะมุตะมิของซีนูนิวแน่นอน โอเค ครับผมก็ติดตามเพจรายการเราไว้ให้ดีแล้วกันเดี๋ยวเราจะทำการประกาศหลัง เพราะ จบ ฉะ ราย นั้น การ แต่เดี๋ยวเราจะสุ่มข้อแรก เฮียจับ ล้วงเลยครับ อุ้ยแกงพี่สัน วิวทำไมโน้มมาใกล้จังเลยอ่ะ แพรม จากใครลูก สิรักคิมแจ คุณ อุ๊ ศิ ย ลา เกาหลีซะด้วยคิม เห็นบอกว่าช่วงนี้เริ่มมีงอนกันแล้ว แต่งอนกันเล่นๆงอนแบบไหนและส่วนใหญ่ใครงอนใครงอคะ ยังไงเล่าสิ ส่วนใหญ่หนูน่าจะงอน เลยจะเป็นหนูงอนมากกว่า เหรอหนูงอนเรื่องอะไรลูก แต่แบบงอนเล่นๆครับ งอนเล่นๆแกล้งงอนอะไรเงี้ย อยากให้เขาง้อเหรอ จริงๆก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรหรอกครับแค่คิดว่าก็อยากงอนเลย อย่างเหตุ อาร กาม ร ณ์แบบ ณ์ ว่า ว่า เรื่องการอะไรอย่างเงี้ย ที่เรางอนเขาคือเหตุการณ์อะไรอะ ต้องหนูงอนเฮียตอนหนึ่ง มันโอ้ยมันก็มีหลายตอนนะหนูแบบว่างอนกันแบบเล่นๆแบบว่า อ๋อ อันนี้ก็คือซีกำลังฟ้องอยู่นะว่ามันมีหลายตอนมากนะหนู หนูไม่ได้งอนบ่อยขนาดนั้นซะหน่อย ขึ้นเสียงทำไมล่ะ ไม่ได้ขึ้นเสียงซะหน่อย อันนี้งอนแล้ว อันนี้งอนแล้ว ประมาณอย่างเงี้ยแต่แบบเป็นประโยคอื่นอะไรอย่างเงี้ย จะถามว่างอนกันบ่อยไหมถามว่าเรามีจังหวะคุยดีๆกันไหม แล้วอีกฝั่งหนึ่งจะง้อยังไง เล่นด้วยหนูหน่อยอยากให้เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเวลาไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ย เขาสไตล์อ้อนพี่อยู่แล้วไง สไตล์อ้อน ใช่ เฮีย เวลาเล่นกับหนูก็ เจ๊ นี่แล้วไงเขาเจ็บมือเขาเจ็บ อ่ะตีคืนสิ โอ้ยเจ็บก็เป็นความน่ารัก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมียที่ งอนกันไปงอนกันมา มีด้วยค่ะ โอเค เอาข้อต่อไปที่นี้จับให้โอ้โหคำถามยาวมาก มาจากคุณนันจันทกาศนะคะ เขาบอกว่าอยากเห็นนิ้วกระเดิดนุนิว แล้วก็อยากเห็นว่าเฮียกับหนูดัดมือให้อ่อนได้ถึงแค่ไหน โอ้โห นิ้วกระเดิดคืออะไรอ่ะ ไม่จริงๆเวลารูปที่แฟนคลับถ่ายมาเงี้ยจะเห็นหนูแบบเวลาไหว้อะไรหนูนิ้วก้อยมันจะกระเดิดอย่างเงี้ย นิ้วก้อยมันจะงอ ใช่เวลาไหว้ เด็ หรื ก อ อะ ว่า เวลา จับไม้หรืออะไร เวลา เงี้ย พนมอย่างนี้ ใช่ มันจะ เฮ้ยพี่นี้ตรงนะ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ก็ตรง แล้วลูกทำให้ตรงได้ไหม ใช่ มันก็จะเก่งๆ อ๋อใช่ใช่ถ้าเขาตรง แต่ มั แบ น บ ฝื เวลาน จริงด้วย แต่ปกติก็จะอย่างนี้ครับ มันก็ อ๋อ จะก นิ้ว ระ ก เดิ ระ ด เดิดนิ้วกระเดิด กระเดิดไปแบบไม่รู้ตัวครับ โอเค อันนี้คือนิ้วกระเดิดนะ แล้วก็อยากเห็นว่าเฮียกับหนูดัดมือให้อ่อนได้ถึงแค่ไหน ได้มาหนูมา เฮ้ย โอ้โห โอ๊ย ยังไม่ทันดัดเลย แต่หนูไม่ได้มืออ่อนขนาดนั้น หนูตั้งตรงไว้หนูตั้งตรงไว้ ดัด หนึ่ง สองอุ้ย สอง เอา สาม โทษนะ อันนี้เขาไม่เรียกดัดนิ้วเขาเรียกดัดข้อมือ อันนี้มันมาทางข้อ ไป เลย ไปหมดเลย พี่สาวพี่นี่นิ้วอ่อนดูวิธีดัด ผมได้แค่พี่ธานีนิ้วอ่อนเหรอครับ เป็นยังไง โอ้โห เป็นยังไง เยอะมาก อายไหม พี่ซานี้มันต้องหักไปด้านหลัง ก็ไม่รู้ ใช่ ไหนอาซีลองดูดิ หนึ่ง สอง สอง โอ้ยอ่อนจริงๆด้วย นี่เป็นไง สุดยอดไปเลย ไม่มีอะไรนะไม่ต้องรอเลยนะอันนี้โชว์จริงเลยนะ ไอ้นี่ก็นั่งรออยู่นี่แค่นี้ มีแค่นี้ เฮ้ยแต่คุณลงได้เยอะนะ นี่คุณลงได้เยอะนะเนี่ย แต่เขาบอกว่าเขาพิมพ์มาอีกว่า แต่เรามีหนึ่งประโยคที่อยากบอกซีนูนิวจัง เธอจะรู้ตัวไหมนะว่าเวลาเธอยิ้มมันทำให้โลกสดใสขนาดไหนอ่ะยิ้มรับปีกระต่ายค่ะ นี่หนูนิ้วแล้วตายิ้มโชว์พันกระต่ายหนึ่ง สองสามดีเลิศ นี่พี่ตั้มกับพี่ซานี้ทำน่ารักมากแน่นอน หนึ่ง ต้อนรับปีกระต่ายครับผม หนึ่งสองสาม
ได้จริงเหรอ ฮะ กูดูดีจริงเหรอ เหมือนไม่ได้ต้อนรับมีกระต่ายเหมือนเรายิ้มแบบว่าเหมือนโบท็อกเป็นพิษอะ น้องทำน่ารักโอเคผ่านไปอันนี้ก็ได้รับรางวัลนะคะรางวัลเป็นรูปโพลารอยด์นะ ข้อสุดท้าย มา ข้อสุดท้ายคือคุณสุจินต์ตันตพงศ์นะคะ ได้รับรางวัลนะ ฝากคำถามว่าให้เลือกเพลงแทนใจให้กันและกันในช่วงนี้ค่ะ จริงๆ มีหลายเพลงในซีรีส์มากครับผมแต่รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่สนุก แล้วก็แบบว่าอะไรฟันรู้สึกฟันนี่มากก็รักดิ ว่าอะไรต้องเพลงนี้ ใช่ อุ้ยรู้ใจกันด้วยนะเขารู้นะว่า รักก็รักดี ซึ่งเพลงนี้ก็คือเป็นเพลงประกอบซีรีส์ที่เราเล่นกันด้วยใช่ไหมคะ ใช่ ก็คือต่างคนต่างมอบให้กันเนาะเพลงนี้ถูกไหม ใช่ รักก็รักดีซีรีส์ชื่อว่า คิวที่พายครับผมนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับ ซึ่งใน MV คุณมีแบบร้องคู่กันด้วยเหรอ ใช่ครับร้องคู่กันครับผมมีแรปด้วยโย เต้นมีท่าเต้นด้วย ใช่ เนื้อหาของเพลงเนี่ยโดยรวมมันประมาณไหน เหมือนอารมณ์เหมือนอดใจไม่ไหวแบบไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าโดนสะกดไว้อะไรอย่างเงี้ย ใช่เขาน่ารักครับ ใครน่ารักคะ ผมครับ นั่นไง ไอเราก็รอซีนโรแมนติกเลยผมครับนี่ รักก็รักดีเนี่ยเราเคยแบบบอกใครไหมจริงๆอะแบบในชีวิตจริงถ้าไม่ใช่ในเพลง อยากรักก็รักดิ โอ้โหบอกครับผมรักก็รักดี ไม่ได้ดิมันรักกันแล้วมันใช้คำนี้ไม่ได้ แรงมากค่ะคุณผู้ชมแรงที่สุดคุณผู้ชม ใครหมอนแตกที่บ้านSMS มา วิเขาบอกเราแล้วว่าบอกเขาบางทีรักก็รักสิรักไหมรักไหม รักก็รักนี่ เออ เชื่อป่ะคนทางบ้านต้องเสียอาการรักมาก ถูก เพราะนั่งระยะประชิดนี่ก็คือว่าไม่ไหวจริง ใครเป็นคนแรปคะในเพลง อ๋อทั้งคู่เลย ทั้งคู่เลย ใช่ทั้งสองคน จริงๆ ฝึ เพล ก งนี้ มา เป็น นานไหมอะแรปอะ วิก็ไม่นานมาก แต่รู้สึกมันมีท่อนเป็นเพลงของพี่เอฟู่ครับ มันก็จะมีความกามิอยู่ในตัว แล้วผมเป็นคนที่ท่อนฮุกก็ต้องให้น้องลองไกด์อะไรเงี้ยมันแบบต้องร้องไถอ่ะ ๆ ร้องไถ่ร้องไงร้องไถ่ ใช่ร้องไปแล้วหน้าไถพื้นไม่ใช่หรือว่าร้องไถเสียงมันต้องร้องแบบไม่รักก็ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วเรากว่าจะร้องได้มัน อ๋อแบบว่าเหมือน โยนๆนี่เหรอ โยน โยนไปใช่ ยืดหน่อย แบบไม่รักก็ เพื่อนๆ ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยกว่าจะได้ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยชิน ซึ่งนูนิวน้องของเราก็คือสอน ใช่ให้น้องร้องไกลแล้วก็ร้องตอนนั้นเลย ก็คืออย่างที่บอกก็อยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้ว ใช่ทำงานแบบรายละเอียด เขา ข ต้ อ อง งงา ฝึ น ก อะไรเขาก็แบบช่วยกันซัพพอร์ตกันตลอด ใช่ถูกต้อง แต่ว่าเพลงนี้มีท่าเต้นด้วย มีครับผม นี่ครับ เขาบอกว่ายืนเต้นมันธรรมดามีเดินเต้นเหรอลูก อ๋อใน MV มีเดินเต้นด้วย สอนได้ไหม อ่ะถ้ายืนเต้นธรรมดาท่ามันเป็นไง อดใจไว้ไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้นแต่ก็หมุน เอาหมุน แบบไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอสะกดฉัน โอ้ทำอะไรก็คิดถึงเธอสมากมาย ก็ใจมันวิ่งจะให้นิ่งได้ที่ไหน คนไม่เคยก็ไล่ต้องยอมให้เปิดใจรักก็รักดี โอ้ยน่ารักให้น้องๆฝากเลยดีกว่าเพลงนี้ถ้าจะไปฟังได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ ครับก็สามารถฟังได้ทาง YouTube ช่องวันดีชาแนลเลยครับ เพลงรักก็รักดิครับ ก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื้อภาคพิเศษครับ ก็เพิ่งปล่อยไปไม่นานนี้เองครับ ครับ แล้วก็มีชาเลนจ์ย้ำชาเลนจ์อีกทีที่ให้คนไปเต้นตามใน TikTok ฮะ ก็มี challenge ให้เต้นตาม TikTok ด้วยนะครับผมก็มีภาพที่เราแบบว่าได้ปล่อยไปแล้วก็สามารถมาเต้นตามหรือว่าดูเอ็ดกันได้นะครับผมแล้วก็ยังมีเพลงในซีรีส์เพลงอื่นนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับ คนที่อยากตามดูซีรีส์ดูย้อนหลังได้ที่ไหนฮะ ครับก็สำหรับคนที่อยากดูนิ่งเฮียภาคพิเศษนะครับ ย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube มันดีชาแนลเช่นกันครับ ฝากติดตามด้วย ใช่ นะทั้งผลงานเขามีเพลงด้วยนะมีซีรีส์ด้วยให้ดูย้อนหลังกันได้นะ ครั ฮะ บ บอกตรงนะซีนูนิวมาทีไรอะรายการเราเต็มไปด้วยบรรยากาศที่น่ารักจริงๆ มันเป็นสีชมพู มันเป็นสีชมพูเนาะแล้วตอนนี้ทวิตแตกหมดแล้วครับ วันนี้ขอบคุณซีนูนิวมากนะขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะผู้ชมขาปิดรายการด้วยเพลงน่ารักค่ะที่จริงต้องบอกว่าใครที่อินซีรีส์อยู่แล้วเนาะต้องอินค้างแน่ๆเพราะว่าเพลงเนี่ยเพราะมากและเพราะทุกเพลงค่ะ แต่วันนี้ค่ะเขาสองคนเอาเพลงนี้มาฝากกันค่ะ รักก็รักดิจากซีนูนิวค่ะ เจ๊
ฉันก็ชักสงสัยและก็ไม่รู้สักนิดว่าใครเริ่มก่อนนะ ฉันก็แค่รับรู้แล้วเธอก็รู้ใช่ไหมเรื่องราวเปลี่ยนไปแล้วเจอกี่ครั้งเคยต้องเถียงกันชัวร์ๆคงทะเลาะกันจนพบความลงตัว แล้วเธอคิดเหมือนฉันคิดบ้างหรือเปล่าถามหน่อย ฉันไม่รู้สักนิดว่าฉันจะคิดถึงเธอได้ยังนั้นเพราะว่ารักที่เห็นอันนั้นเธอมันก็ชอบแต่ไม่ชอบฉัน ยิ่งได้คบยิ่งใกล้ชิดยิ่งเข้าใจ ในวันนี้เธอเปลี่ยนฉันไปมากมาย ฉันไม่รู้ว่าเธอรู้บ้างหรือเปล่า อดใจไว้ไม่ไหวขอเธอน่ารักขนาดนั้นแต่ไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอสนใจทำอะไรก็คิดถึงเธอซะมากมาย ก็ใจมันวิ่งจะให้ยิ่งได้ที่ไหน คนไม่เคยก็เลยต้องยอมให้เปิดใจ รักก็รักดี ถ้าสมมติอนาคตเราคิดจะรักกันแล้วเราต้องทำไง เพราะว่าฉันไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ว่าเธอน่ะเธอรู้สึกไหม เอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยก็แล้วกัน แค่บอกรักกันทุกวัน ขอแค่เนี้ยให้หรือเปล่า เอาดิถ้าจะรักก็รักเก๋ฉันจะมองแล้วเธอก็มองดิมันไม่จริงก็เถียงเสฉันก็รอเธอก็รอจะรออะไรงั้นเอางี้พูดมาชัดๆพูดว่ารักพูดแค่เนี้ย เนี่ยแค่เนี้ยฉันยอมเธอเลยเธอยอมฉันด้วยหรือเปล่าอย่ามาฟ้องเลยฉันรู้เธอก็รู้รักเธอเนี่ยแต่ไม่รู้จะพูดไงงั้นคงต้องพูดอย่างเงี้ย อดใจไว้ไม่ไหวขอเธอน่ารักขนาดนั้นแต่ไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอสนใจทำอะไรก็คิดถึงเธอซะมากมาย ก็ใจมันวิ่งจะให้นิ่งได้ที่ไหน